สบายดีวิดีโอนี้ค่อยสิมาแนะนำวิธีการสร้างเพจนะสร้างเพจพอร์ตโฟลิโอเนาะให้กับเว็บเนาะให้กับเว็บบริษัทเนาะโอเคเนาะเริ่มต้นกันเลยเบื้องต้นก็คือต้องเข้ามาเปิดเนาะเปิดเซิร์ฟออนไลน์เนาะแล้วก็เข้าไปหาแอดมินเนาะหลังจากนั้นเนาะให้ล็อกอินเข้าไปแรกๆเนาะแรกๆแม่นแนะนำให้สร้างเนาะให้สร้างคอนโทรลเลอร์เนาะหลังจากสร้างคอนโทรลเลอร์แล้วก็มาสร้างโมเดลเนาะพร้อมด้วย Database Migration เนาะโอเคเนาะเริ่มกันเลยเนาะ PHP Artisan Make Controller นี่เนาะมันจะเข้ามาในโฟลเดอร์ตัว Backend เนาะ Controller เนาะ Controller แล้ว Backend นะเขียนใส่ Backend ใส่ชื่อโฟลเดอร์หลังจากนั้นก็คือเป็น Portfolio Controller เนาะค่อยมีตัวเก่าแล้วค่อยประกอบกับตัวเก่าก็ได้คือตัวเก่านี่แม่นค่อยไปสร้างใส่ฟอนต์เนาะแต่สร้างผ่านมามันสร้างผิดพลาดเนาะโอเคหลังจากนั้นกด enter นี่มันจะเข้ามาในนี่เนาะคือตัวนี้มันเป็น portfolio เนาะตัวนี้เฮาสินำใส่ตัว controller ตัวนี้เนาะที่ว่ากำหนดให้มันมีการ view เนาะเพิ่มคือ add delete update อย่างไรเนาะแล้วก็ edit เนาะเป็นต้นขั้นตอนต่อไปเนาะขั้นตอนต่อไปแม่นสร้าง control หลังจากสร้าง controller แล้วเนาะวันนี้เรามาสร้างโมเดลนี่พร้อมด้วย database เนาะโมเดลตัวนี้จะเข้าในส่วนของ backend คือกัน backend ซื้อโฟลเดอร์หลังจากนั้นก็คือซื้อของโมเดลนี่เป็น portfolio เนาะ copy ตัวนี้มา copy ซื้อนี่คลิกต่อ M นะนี่เนาะ portfolio ของเราออกมาแล้วเนาะต่อมา portfolio มา database migration ได้มาบ่เนาะ database migration ก็มาเนาะโอเคเนาะคือต่อไปแม่นคีย์ข้อมูลลงตัวเราก่อนเนาะเชื่อมต่อเราก่อนอยู่ใส่เราเว็บที่มา copy เอาตัวที่ค่อยเคยสร้างมาก่อนหน้านี้เนาะตัวนี้เป็น portfolio เนาะมันสิมี5ตัวเนาะคือมี view เนาะ store นี่ก็คือ add นั่นแหละเนาะหลังจากนั้นมาคือ edit update delete เนาะเราก็เปิดของเราขึ้นมาเนาะเราเนาะเว็บนี่เนาะพาดตรงนี้แล้วก็import ตัวนี้เข้ามาเนาะโอเคค่อย import เข้ามาแล้วนะต่อมาก็มาคีย์ข้อมูลลงในตัว portfolio controller นี่เนาะคีย์ข้อมูลลงค่อยก็ปลดตัวนี้ portfolio store เนาะคีย์ลงนะมันerror ย้อนเพราะว่าเฮายังบ่ทันได้import
ตัวนี้ตัวนี้ portfolio ตัวนี้นะตัวเรื่องๆนี้นะมันเป็นโมเดลเนาะเป็นชื่อของโมเดลฉะนั้นเราต้องไป import ของโมเดลมันเข้ามาใส่เนาะ import โมเดลมันเข้ามาใส่นี่ import วิธี import เนาะ use เนาะ use เนาะ app model เนาะ portfolio เนาะตัวเก่าเนาะแล้วอยู่ในนี่เนาะในตัวผ่านมาแม่นเฮาจะเฮ็ดโมเดลแล้วก็ใส่ชื่อไฟล์เลยเนาะมาในตอนนี้เฮาใส่ชื่อไฟล์แล้วก็ตามด้วยโฟลเดอร์คือ backend เนาะคือตัวนี้เนาะ backend เนาะ model backend แล้วจังเป็น portfolio เนาะ model backend portfolio เนาะเรามาเบิ่งเนาะนี่เนาะมันจะหายเนาะตอนนี้เราก็ประกาศนำใส่ตัว portfolio ตัว S นี่มันได้มาจากนี่เด้อได้มาจากตารางนี่ได้มาจาก table นี่ยังเราต้องได้ migration กันเนาะเราต้องได้ migration ก่อนโทษคีย์ข้อมูลลงโมเดลก่อนเนาะเบื้องต้นเนาะให้คีย์ข้อมูลลงโมเดลก่อนเนาะcopy ตัวนี้นะที่ว่าค่อยเคยเฮ็ดก่อนหน้านี้แล้วเนาะ copy แล้วก็มาพาดลงนี้มาหาตัวนี้เนาะ database migration ก็คือกันเนาะตัวนี้ก็ให้ก๊อปมาก๊อปเอาตัวนี้ database migration แล้วก็เลือกเป็น portfolio ตัวนี้ copy นี่นะแล้วก็ copy นี่พัดนะหลังจากนั้นก็มา migrate เนาะ migrate data เนาะ php artisan migrate ไปเบิ่งเนาะว่าซื้อ table เฮานี่มันสิแบบนี้ table เนาะซื้อ table ของเฮาสิเป็นชื่อนี้บ่เนาะเป็น portfolio ที่มีตัว S เนาะเพื่อว่าเฮาสิได้เอามานำใช้ในตัว controller ตัวนี้เนาะไปเบิ่งเนาะนำ database แล้วก็ db study portfolio นี่ portfolio นี่คือนี่เนาะซื้อ table ของ copy ตัวนี้มาไว้นี่แล้วก็เท่ากับตัวนี่ที่เรา import เข้ามาตัวนี้นี่ตัวโมเดลนี่หลังจากนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ compact ต่อมาเนาะ backend review ของเฮาเนาะ review ของเฮาแม่นเฮายังบ่ได้สร้างเทื่อเนาะยังบ่ได้สร้างเป็นโฟลเดอร์เนาะมันจะไปหาโฟลเดอร์ backend เนาะตัวนี้มัน view เนาะ return view มันตัวนี้ return view มาหาตัวนี้เนาะหลังจากนั้นมาหา backend แล้วมาหาโฟลเดอร์ตัวนี้โฟลเดอร์ portfolio แล้วก็จังมาหาไฟล์ตัวนี้เนาะเฮามาสร้างเนาะเฮามาสร้างโฟลเดอร์ portfolio หลังจากนั้นเราก็สร้างนี่สร้างไฟล์ตัวนี้ .blaze.php มันจะมานี่แล้วเนาะ portfolio ตัวนี้ก็คือมันสามารถ connect มาหาตัวนี้ได้แล้วเนาะมัน connect มาหาตัวนี้ได้แล้วนี่มันเชื่อมต่อกันแล้วเนาะต่อไปมานี้เฮาหลังจากตัวนี้เฮาบ่ได้ใช้เนาะตัวนี้เฮาก็บ่ได้ใช้แอดมินตัวนี้ก็บ่ได้ใช้เฮามาคีย์ข้อมูลเนาะลงในตัว portfolio view นี่เนาะแนะนำเข้ามา copy ตัวเก่าที่เราเคยสร้างนี่เนาะ view ตัวนี้เลือก resort
เลือกวิวแล้วก็ฟอนต์ปกติมันจะอยู่ในแบ็กเอนด์เนาะตัวนี้เอามาใส่ฟอนต์โอเคโอ้ยโมเมนต์แบ็กเอนด์เนาะพอร์ตโฟลิโอโอเคเนาะ copy ตัวนี้มาหมดเนาะเราอยากรู้ว่ามันทำงานหรือบ่ทำงานโปรไฟล์ใส่ก็ได้เนาะเขียน server hello world ว่ามันสิรันได้บ่เนาะแล้วก็เซฟโอ้ลืมไซบาร์เมนูต้องมาแก้ไขไซบาร์เมนูเนาะไซบาร์เมนูแม้นมันจะอยู่ในส่วนของ view แล้วก็แอดมินแล้วก็ไซบาร์เนาะตัวนี้มันมีอย่างใดอยู่ในนี้เนาะก็คือปัจจุบันนี้มันมี about มี contact ยังบ่ได้มี portfolio เนาะเอาไปเพิ่ม portfolio เข้ามาแนะนำให้ copy ตัวนี้แล้วก็มาสร้างใส่ portfolio ตัวนี้เนาะไปก๊อปเอาตัวที่เราประกาศนี่มาใส่ตัวนี้เปลี่ยนแต่ออกมาตัวนี้ก็เป็น portfolio เข้ามาหาตัวเราวิวมาเอาเนมของตัวนี้ออกมาเนาะเอาเซตตัวนี้มาใส่พัดลงนี่ เนาะแล้วก็มารีเฟรชเบิ้งเนาะมันสิออกมาบ่เนาะพอร์ตโฟลิโอออกมาแล้วเนาะซื้อเมนูพอร์ตโฟลิโอมาหลังจากนั้นกดเข้ามาเนาะเมเนจเบิ้งนี่เนาะถือว่าสำเร็จเนาะตัวนี้เนาะถือว่ามันสามารถโชว์เพจตัวนี้ในเพจวิวได้เนาะบัดนี้เราก็เอาข้อมูลตัวเก่านี่มาใส่มาลบตัวนี้ทิ่มมาลบตัวนี้ออกแล้วก็เซฟหลังจากเซฟแล้วเราลองรีวิวview admin master not found ในไฟล์ portfolio underscore view blaze.php โอเคตัวนี้มันบูตถึกเนาะตัว master ของเรามันไปอยู่ใส่ master ชื่อ master ของเรามันมาอยู่ในโมเมนต์master เขามาอยู่พีเนาะอยู่ใน back end view back end view ซึ่งก็ก๊อปเอาตัวเก่านี่มาก่อนก็ได้เนาะตัวที่เขาสร้างตัวผ่านมาเนาะ copy ตัวนี้นี่มันอยู่ใน back end เนาะ copy ตัวนี้แล้วก็ลบตัวนี้ที่ลองรีเฟรชเบิ่งบัดนี้ว่ามันสิได้บ่โอเคมาวันนี้เราก็เพิ่มเนาะเพิ่มในมันก็เป็นส่วนของ store ในการเพิ่มเนาะในการเพิ่มข้อมูลมันก็เป็นส่วนของ store เนาะตัวนี้มันเนาะเพราะว่ามันยังบ่ได้มีตัวนี้ portfolio store เนาะฉะนั้นเรามาสร้างตัวนี้อยู่ใน controller เนาะ controller ตัว portfolio นี่ controller นี่แล้วก็ copy ตัวนี้มาเนาะ copy ตัวเก่านี่มา portfolio ตัว store จาก public นี้มา end main ตัวเนาะ
ลังจากนั้นก็เข้าไปสร้างโฟลเดอร์อัปโหลดใน Public สร้างโฟลเดอร์อัปโหลดแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปสร้างโฟลเดอร์ตัวนี้เพื่อเก็บรูปนะเพื่อเก็บรูปของพอร์ตโฟลิโอนะโอเคสำเร็จตัวนี้ต่อมานะมันนี่นะเราคีย์ข้อมูลแล้วเรามาลองเพิ่มเนาะเพิ่มข้อมูลลงไปเบิ่งเนาะว่ามันสิได้บ่เนาะปัจจุบันนี้มันยังบ่ได้เนาะเพิ่มเนาะซื้อหูเลือกหูนี่เอาหมอล่อๆนี้ลงไปเพิ่มback end คลาสบ่มีตัวนี้เนาะต้องไป import ตัวนี้เข้ามาเนาะมันบ่มีตัว image เนาะบ่มี class image เข้าไปเบิ่งว่ามีบ่ class image โอเคบ่มี class image use image โอเคโอ้มันฟ้องอยู่ back refresh ซื้อมาอธิบายรูปหมอล่อๆนี่คือเก่าเพิ่มนี่เนาะเข้ามาแล้วเนาะถือว่าสำเร็จเนาะนี่ก็คือเป็นการสร้างเพจพอร์ตโฟลิโอเนาะจากวิวแล้วก็เพิ่มเนาะจากวิวกับ Store ก็คือแอดนั่นแหละเนาะแอดข้อมูลแล้วลองเฮ็ดตัวที่2เบิ่งพอมันสิเพิ่มได้มาเนาะตัวที่2ก็สิเพิ่มได้มาเพิ่มผลงานได้เนาะเข้ามาเบิ่งรูปเบิ่งที่ว่าเฮาในสร้างในโฟลเดอร์ว่ามันสิมีอยู่ในนี้บ่เนาะ Public Upload Portfolio นี่เนาะถือว่าสำเร็จเนาะข้างหน้าแม่นสิมาสอนวิธีการแก้ไขการลบเนาะหลังจากแก้ไขแล้วเนาะหลังจาก edit เนาะแล้วมันสิมีedit หลังจาก edit แล้วมันก็สิมีอัปเดตเนาะแล้วก็สิมี delete เนาะลองเขากดเข้าเบิ่งเนาะว่ามันสิได้บ่เนาะบ่ได้นะโอเคเนาะวิดีโอหน้าสิมาสอนตัวนี้เนาะวิธีการอัปเดตเนาะ portfolio เนาะ portfolio edit ต่อมาก็คือกับ portfolio delete เนี่ยเนาะ portfolio delete ก็ยังบ่ได้สร้างเนาะเป็นหยังมันจึงออกมาโชว์อยู่นี่ย้อนเพราะว่าเฮาได้กำหนดมันแต่อยู่ผีแล้วเนาะอยู่ใส่อยู่ผีเนาะมันจึงออกมาให้เฮาเนาะเฮาสร้างการเชื่อมต่อมันอยู่ผีละเนาะแค่วิดีโอหน้าจะมาแนะนำวิธีการยังวิธีการแก้ไขอัปเดต delete เนาะโอเค